เลยค่ะขอบคุณน้องครับค่ะขวามือนะครับที่เขากำลังเดินเข้าอยู่อ่ะตรงเต็นท์นะครับครับถ้าตรงนั้นแหละครับจุดสวยก่อนเขาไปขายในพูดเหรอเคยเห็นแต่ในทีวีว่าแถวยาวเย็นขนาดนี้โอ้ยดีใจดีใจเศษอาหารที่จะทิ้งภาชนะที่จะทิ้งเชิญด้านนู้นเลยนะคะเรามีที่คัดแยก
ด้วยทานรองท้องกันก่อนครับขอบคุณค่ะใครนี่ครับ บะหมี่หมูแดงครับเชิญรับบะหมี่หมูแดงครับ ขอบคุณมากค่ะบะหมี่หมูแดงโรงแรมรัตนโกสินทร์กองสลากจากกรมรด.กรมที่ดินลงละคร